สวัสดีครับสันนะครับฝ้ายค่ะ กลับมาอีกครั้งกับการทำคลิปรีแอคชั่นวันเยียร์365 วัน บ้านฉันบ้านเธอ ตอนที่ 6 เย้ ก็หายกันไป1 อาทิตย์ อยากดูมากมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เย้ บ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านหลังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโครงการเลยนะคะ ตัวห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของตัวบ้านเนี่ยแบ่งเป็น2 ห้องนอนได้เลยนะคะเหมาะกับครอบครัวที่มีสมาชิกหลายคนอย่างคุณมุกคุณตั้มมากๆค่ะแล้วก็ราคาจะอยู่ที่ 11,590,000 บาทยังไงถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยวางเงินจองเอาไว้ก่อนได้แล้วก็ทำเรื่องกู้กับธนาคารได้เลยนะคะก็โอเคแหละห้องนอนใหญ่เราก็แบ่งเป็น2 ห้องบูมก็จะได้มีห้องของเขาเองดีจ้ะอ๋อใช่บูมกับเพชรเขาชวนเรากินข้าวนะเห็นบอกมีอะไรจะคุยสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราไปอยู่ที่หลายวันอ่ะพอต้องเป็นเด็กดีนะเข้าใจไหมโปรซิกแท็กสิ ซิกแพคสิ พอจะอัดคลิปเพื่อรับไปขาย นะ โอ้โหไพลินแม่งหลบไป เฮลินบอกฉันผิดอะไร แต่จริงมือถือมันกันน้ำนะ เยี่ยม วิธีการดั้งเดิม เอานะแช่ในข้าวสารเนี่ยได้ผลแน่ ซื้อใหม่ไหมอะแกไม่ค่อยขอเงินพ่ออยู่แล้ว พ่อให้อยู่แล้วแหละ พี่ไม่ใช่แกนะเว้ย เอะอะก็แบมือขอตังค์พ่อ อุตส่าห์ช่วยเล่นธรรมดาอีก ๆไม่ต้องทะเลาะกันงั้นเอางี้สมมติเอาขึ้นมาแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ เอาตังค์นี้ไปให้ร้านมันซ่อม2,000พอไหม ไม่เป็นไรค่ะลุงตั้มเดี๋ยวคอยไปขอแม่เอาก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเอานี้แหละเอาไปเลยนะ แล้วไพลิน เดี๋ยวไปกับพี่เขาด้วยไปช่วยดูอย่าให้ช่างมันดูดข้อมูลไปค่ารถ ดีกันแล้วว่า ถ้ามือถือเจ๊งนะ เองต้องรับผิดชอบ เอ้า อะไรของแกอะก็แกอะเซ็กโฟนกับพี่มาร์คอยู่ พอไพลินเปิดประตูเข้าไป แกก็ตกใจทำมือถือตก ก็มาโทษไพลินได้ไง เซ็กโฟนบ้าอะไร คุยเฉยๆเว้ย คุยเฉยแล้วจะตกใจทำไมอะ อ๋อ ที่ไม่ยอมเอามือถือไปซ่อมอ่ะ เพราะกลัวรูปโปรมาร์คสะดุดใช่ไหมพลอย โปรเปอร์บ้าอะไรพี่ตะวัน ไม่มี พลอยแม่ว่าไม่โอเคเลยนะ เราเป็นแม่ลูกกันเนี่ยพลอยไม่ควรจะห่วงของนะ ว่าแล้ว โอ้เผาให้เด็กหน่อย พี่พลอย หนูถือคตินะ ของพี่ก็เหมือนของน้อง แฟนพี่ก็เหมือนแฟนน้อง จริง ถ้าเป็นพี่นะ ต้องแอบถ่ายไว้บ้างแหละ แกนี่เป็นผู้หญิงที่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย บ้า พูดเล่นเว้ย ใครจะไปทำจริง น่าเกลียด วันเสาร์เนี่ยตะวันบังคับพี่เลี้ยงข้าว มีใครจะไปไหม บังคับอะไรเล่า ก็แกมาว่าฉันก่อนอะแกก็ต้องชดใช้ดิ ชวนคนอื่นอะมีเงินเลี้ยงหรือไง เนาะพี่เพชรไง พี่เพชรกินน้อยอยู่แล้ว ไม่ค่อยกระทบมาก ส่งซิกกันใหญ่ ไม่เป็นไรอะพอดีเราต้องอ่านหนังสือสอบอะ ตะวัน พี่กับปูมชอบ ฝึกอยู่ พี่กับบูมแอบ ผมนัดพ่อกับน้ำมุกแล้วนะ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อเช้าดูเครียด กุ้งแช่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  บุงแชร์ กุ้งแช่ ไปพี่เลี้ยงเอง ไปค่ะ เย้เอากุ้งแช่น้ำปลา2 จานค่ะ ค็อกเทล1 น้ำปลา1เหมือนเดิมไหมครับ เอาค็อกเทลมา2เลยค่ะ ได้ครับ เดี๋ยว พี่เพชรเป็นไรปะเนี่ยใช่โรงเรียนเหรอ หรือว่าขาดเคส เขาไปให้ก็ได้นะ เดี๋ยวมานะครับ เลมอนกระเด็น โอ้โห วันเวลาเมานี่รู้สึกยังไง ก็แบบนี้ไงพี่เพชรกินไปแก้วเดียวก็เมาแล้วพี่เพชรกินไปตั้ง3 แก้ว ไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ วันนี้ใส่เหล้าน้อยกว่าปกติปะเนี่ย
พี่เพชรมีอะไรจะบอกเขาหรือเปล่า เฉียบคมมาก เรื่องบูมใช่ไหม เขารู้ว่าพี่เพชรเป็นห่วง บูมมันก็เป็นลูกลุงตั้มแล้วลุงตั้มก็กำลังจะแต่งงานกับน้องมุก ถ้าเขาเป็นแฟนกับมันคงแปลกๆใช่ไหมล่ะ แต่เขาก็ยังไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นหรอก มันจะชอบเขาบ้างหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ามันชอบคนอื่นด้วยแหละ แต่มันไม่บอก ว่าแล้วก็โทรหาเลยดีกว่าเดี๋ยวตะวันเขาไม่อยากอกหักอีกแล้วอะ โถเพชร น้องไปทำอื่นรอก่อนก็ได้นะ นานอะ ไม่เป็นไรค่ะ โอ้พลอย จ้องขนาดนี้ ถ้าไพลินเป็นช่างคงสงสัยอะว่าข้างในมีอะไร พี่คะมันไม่มีอะไรเลย มีแต่รูปหมารูปแมวไร้สาระทั้งนั้นอ่ะ น้อง พี่ไม่อยากดูอะไรของน้องหรอกเหนื่อยปะเนี่ย ต้องมาทำถึงขนาดเนี้ย ก็ไม่นะ ดีกว่าหมาต้องมาสวยเพราะพี่อ่ะ ไม่ชอบเขาขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน หลงผู้หัวปากหัวปั๊มว่ะ แล้วที่กายกับทรายอะฮะ ทรายเกี่ยวอะไร พลอยผู้รู้ทุกเรื่อง สูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีก ความสุขไวพ่อแม่ ตั้มบูมเขาบอกหรือเปล่าว่าเขาจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ ที่นัดกินข้าว ก็ไม่ได้บอกนะ หรือว่า หรือว่าอะไร หรือว่าเพชรอาจจะยกเลิกสัญญา1 ปีก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีใครมีปัญหาแล้วนี่อุ้ยมุกรับโทรศัพท์ให้หน่อย เยี่ย ตั้มธนาคารโทรมา มีปัญหาเรื่องเงินอะไรอีกหรือเปล่า ดิฉันจะโทรมาแจ้งเรื่องผลกู้ยืมซื้อบ้านออกแล้วนะคะ ครับ ธนาคารไม่สามารถอนุมัติสินเชื่อให้ได้นะคะ บ้านหลังนี้ราคาค่อนข้างสูง รายได้ของคุณตั้มและผู้กู้ร่วมไม่เหมาะสมจะผ่อนสินเชื่อนี้ ดิฉันขอแนะนำให้คุณตั้มลองดูบ้านหลังอื่นที่ราคาต่ำกว่านี้ค่ะ ก็จริง ราคา 11 ล้านเลยนะ เราเลิกกันเถอะ เปลี่ยนคำพูดแล้วอ่ะ เปลี่ยนห้องน้ำอ่ะ โอเค เพชรเอง แม่ก็ไปนะลูก ย้อมโกนผมให้แม่หน่อยสิลูก เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอครึ่งชั่วโมง เพชรแม่กับลุงตั้มกู้ซื้อบ้านไม่ผ่านอะ แม่จะซื้อบ้านเหรอ บ้านนี้มันเป็นของอาภูมิเขา แม่เองก็มีลุงตั้มแล้ว แม่ก็ควรจะย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่เพชรไม่ต้องเครียดนะ แม่กับลุงตั้มเนี่ยกำลังหาทางออกอยู่ ยังไงเนี่ย แม่ก็ไม่ให้ลูกต้องลำบากหรอก ดีแล้วแหละแม่ เพชรก็ไม่อยากอยู่บ้านอาภูมิเขาหรอก แม่อยากเป็นหนี้บุญคุณเขาไปมากกว่านี้อะ เพชรวันอาทิตย์นี้ที่นัดกินข้าวกันน่ะ เราไปกันแค่4 คนเหรอ ชวนน้องๆไปกินด้วยได้ไหม ไปกัน4 คนเลยแม่ น้องๆไปเดี๋ยววุ่นวาย เป็นที่ปรึกษาการงานบริษัทนี้เนี่ยมีรับรองเงินเดือนให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ขายง่ายค่ะพี่ตั้มระบบดีขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะเลย สนใจไม่สนใจยังไงไม่ว่ากันเดี๋ยววันเสาร์นี้พี่ตั้มลองไปฟังดูก่อน ครับ ได้ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ไพลิน ตกลงมือถือพลอยซ่อมได้ปะ อ๋อ ได้ ว่าแต่ลุงตั้มจะขายประกันเหรอ ก็ต้องเพิ่มรายได้อะทำสเตทเมนต์ให้มันดีๆ จะได้กู้ซื้อบ้านได้ ฮะ จะซื้อบ้านเหรอ ใช่ ก็บ้านนี้เป็นบ้านของพ่อไพลินไง ลุงอยู่ตลอดไม่ได้หรอก ไอ้บ้านเก่าลุงก็เล็กนิดเดียวไม่พอสำหรับทุกคน แต่ไพลินจะอยู่บ้านไหนก็ได้นะ เลือกเอาเองเอาที่ตัวเองสบายใจอะแต่บ้านใหม่ลุงจะทำห้องให้ไพลินด้วยทำห้องให้ทุกคนเลย ลูกเยอะอะนะภาระเลยเยอะ แต่งทางเรียบร้อยไม่ขึ้นจริงๆว่ะแล้วนี่มันก็ 2019 แล้วนะ ผู้หญิงจะแต่งตัวโป๊ยังไงก็ได้ป่ะ ผู้ชายก็ไม่มีสิทธิ์วิ่งมาข่มขืนเราไงตะวันใจเย็นๆ
ตะวันต้องเป็นตัวของตัวเองนะน่ารักกว่า จินคุยแทน บุมออกไปค่ะเอาออกไป เขารู้สึกเหมือนจะไปเที่ยวกับผู้ชายครั้งแรกในชีวิตเลยอะใจเต้นดังมาถึงพี่แล้วอย่างนี้มัน เรียกว่าความรักเปล่าวะ ไม่รู้ดิ ไม่เคยมีเหมือนกันอะ โอ้ ลูกว่าแม่ขายของออนไลน์ดีมะ หารายได้เสริม นายแยกขากับขาให้ถูกก่อนเถอะ พิมพ์ผิดไปลูกค้าเขาแคปไปด่าไม่รู้ด้วยนะ แล้วน่าจะหารายได้เสริมไปทำไมอะก็ซื้อบ้านใหม่ไง ก็เนี่ยไม่ใช่บ้านเรา บ้านของพ่อเขา ถ้าแม่แต่งงานกับลุงตั้มมันก็ไม่เหมาะที่จะอยู่ที่นี่ แต่ว่าพ่อเขาก็ให้ลูกๆอยู่ต่อเหมือนเดิมนะ ไม่เอาอ่ะหนูอยากอยู่กับแม่มากกว่า จริงแม่ แม่อยู่ไหนอะพลอยก็อยู่นั่นนะ ไพลินล่ะ ไพลินจะอยู่กับแม่ไหม ดูก่อน อาจจะ เชี่ยพ่อจะรวยใหญ่แล้ว นี่ลูกค้าเขาสั่งออเดอร์มาเพียบเลยเนี่ย มีขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ 50 ที่ หมูทอด 10 โลบะจ่างอีก100 ลูก เฮ้ย เกิดขึ้นได้ไงอ่ะ เป็นลูกค้าบอกว่าตามมาจากไอจีมาร์คพาริสอ่ะ ออกมาพาลิส พ่อบอกให้มาร์คแชร์เหรอ ไพลินมันขออะ นี่ ฮะเคยได้หนูเหรอ อ๋อเปล่าไม่มีอะไรครับ นี่เห็นไหมดีมากเพราะว่าไพลินหัวการค้าดีนะ เฮ้ยร้องอะไรตกใจหมด รูปหลุดอ่ะ รูปหลุด เฮ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ย ไหน เอามาดูดิ เฮ้ย ทุกคนไปดูในกรุ๊ปเร็ว แย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นอีกล่ะ อะไรแล้วอะไรเนี่ย หลุด เป็นรูปอื่นเลยอะ คือพวกเราคัดภาพจาก IG แอคหนุ่มพี่พลอยอะไปให้จิบบี้ดู แต่หนูบอกจิบบี้แล้วนะว่าไม่ให้มันส่งต่อให้ใครอะ โอ้ แต่ว่า มันคงส่งให้แม่มันดูอะแล้วแม่มันก็คงส่งต่อไปอีก ต้องปิดสัญญาณนี่เดี๋ยวนักข่าวโทรเข้า อ๋อ พี่พลอยพวกหนูขอโทษ พวกหนูผิดไปแล้ว ขอชดใช้ด้วยบัตรขออะไรก็ได้10 ใบ จะใช้หนูไปทำอะไรก็ได้นะพี่พลอย จะซักผ้าถูบ้านไปซื้อของหนูยอมทำทุกอย่างเลยนะ ให้สร้างเพจแอนตี้มาร์กอย่าไงนะพี่พลอย ให้สร้างเพจแฟนคลับพี่มาร์คพี่พลอยก็ได้นะ แค่นี้ยังก่อนเรื่องไม่พออีกเหรอ จะใช้ให้คุ้มเลย อะไรอีก อ๋อเราเอง มาร์คยังไม่ได้แต่งหน้า เข้ามาได้ โอ้ย เป็นไรเนี่ยฮะถอดออกได้แล้ว โอ้ย ยังอีก
เราขอโทษนะ ถ้านักข่าวมาสัมภาษณ์อะมาร์คบอกไปเลยว่าเราเป็นแค่เพื่อนที่มหาลัยอะแล้วเราจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกอะ เราจะไปบอกคนอื่นว่าพ่อเป็นแฟนเรา นี่แมนๆครับ คือเราไม่อยากโกหกอะถ้าวันนี้เราโกหกไป แล้ววันหนึ่งเราออกไปเดินเที่ยวเล่นในห้างกับพลอย มันก็ต้องมีคนมาแอบถ่ายรูปเราอยู่ดี สุดท้ายเราก็ต้องออกมายอมรับว่าพลอยเป็นแฟนเรา แถมมึงจะโดนด่า ถ้าเราเป็นคนขี้โกหกอีกด้วย EQ ดีมากดีใจ เราสิที่ต้องขอโทษพลอย ที่ทำให้พลอยมาเจอเรื่องแบบนี้ และไอ้คอมเมนต์ในโลกโซเชียลเนี่ยไม่ต้องไปอ่านมันนะเข้าใจไหม ความคิดคนอื่นมันไม่ได้สำคัญเท่ากับความรู้สึกของเราสองคนหรอกโอเค คมมาก ดี ขอบคุณค่ะ โอ้โหจะกินหมดแล้วเนี่ย2 คน หมดดีวะสลับกันกินปะใครกินชิ้นสุดท้ายต้องบอกความลับของตัวเอง ข้อหนึ่ง ถ้าอิ่มก่อนนะ โอ้ย เรื่องมากจังวะ กินเลยไหม เฮ้ย แป๊บ ขอถ่ายพี่เพชรดูแป๊บนึง ถ่ายติดนี้ไปด้วยดิ ติดอะไร ติดฉันอะ อ่ะ1 2 3 นี่ ช่างไม่รู้บ้างเลยว่าเขากำลังคุยอะไรกัน ลุ้นจัง ไม่มีผู้ชายให้หลอกอะช่วงเนี้ยถึงชวนฉันมา ด่าเก่งอีก เอ้า สงสัยเฉยๆเห็นปกติมีไง กลับตัวกับใจแล้วโว้ย ดีแล้ว แกสวยอยู่แล้วไง เดี๋ยวก็มีคนดีๆเข้ามา เดี๋ยวเมื่อกี้พูดอะไรนะ ฉันสวยเหรอ เห็นพี่ เอ้ย ฟังอยู่ประโยคเดียวเลยฮะ แล้วแกอ่ะ มีแฟนปะ แซลมอนยังไม่หมดเลยนะ หลอกถามด้วยว่า ก็แกกินน้อยอยู่แล้วปะวะ ต่อมือหน้า ไม่มีหรอก ไม่เห็นแปลก เดี๋ยวจะโดน แล้วแกชอบผู้หญิงแบบไหน ชอบแบบไหนอ่ะ ชอบคนที่เรียนเก่ง เป็นคนดี รักครอบครัว แล้วก็ไม่เจ้าชู้ โคตรน่าเบื่อเลยอะสเปคแกอะ แล้วต้องยังไงวุ่นวายแบบแกเหรอคบด้วยปวดหัวตาย ว้าว ก็ดีนะก็ดีหรือเปล่า เป็นการปฏิเสธทางอ้อม แกก็แค่ต้องเปิดใจปะวะ ผู้หญิงบางคนน่ะ ภายนอกอาจจะดูเจ้าชู้แต่ว่า จริงๆเขาแค่ยังไม่เจอคนที่ใช่ไง แต่ถ้าเขาเจออะเขาไม่ไปมองคนอื่นหรอกเชื่อดิ จ้ะ นี่ก็ลุ้น ตะวัน พี่ปวดท้องเป็นมาก ที่บ้านไม่มียา ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ขับรถออกไปซื้อไม่ไหว ซื้อยากลับมาให้เลยได้ไหม จะส่งไหม ส่ง ต้องใช้เทคนิคช่วย ไม่อ่าน อันเซน อ๋อ 2 3 อ้าว เห็น ไม่ ล รู้ งไม่ทันก็คือลงไม่ทัน ไม่แน่ไม่แน่ ฮัลโหลตะวัน พี่เพชรปวดมากเลยเหรอ พอดีตะเกียบปวดมากก็เลยพิมพ์ไปอ่ะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะ ตะวันกินข้าวต่อได้เลยนะ พี่ไม่เป็นไรแล้ว โอเค งั้น เดี๋ยวขากลับขอซื้อยาไปให้นะ หนูว่าจะมีอะไรพลิกล็อก นายยังซื้อของไม่เสร็จเหรอ ฝากนาซื้อยาแก้ปวดท้องเมนให้พี่เพชรด้วยนะ นาน่าจะถึงบ้านก่อนอะโอเคสวัสดีค่ะ แล้วตะวันก็จะเห็นถึง เพชรปวดท้องเป็น ความเป็นกังวลของบูม แต่ว่าฝากน้ำมุกซื้อยาไปแหละ ไอเนี่ย ยามาแล้ว เอ้า นี่เชื่อฉันจะเลิกกับ
เพื่อเธออะไรอย่างงี้หรือเปล่า ก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วไง จะรีบกลับมาทำไมอ่ะ ก็มีเพชรอะเวลาพูดอะไรก็ต้องคูณเข้าไปอะจำได้ไหมเราตอนนั้นที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันอะพี่เพชรหน้าซีดมาก แล้วเขาก็บอกให้ไปพัก พี่เพชรก็บอกว่าไหวสุดท้ายเป็นไงเรา เป็นลมล้มไปเลย กว่าเขาจะกินแซลมอนเสร็จก็อีกนานอะแม่กับน้องก็อยู่ห้างกว่าจะฝ่ารถติดกลับมา เขากลัวพี่เพชรเป็นลมล้มไปแล้วไม่มีใครรู้ดิ โถน้องรัก พี่จะสละผู้ชายเพื่อน้องแล้วอะไรอย่างงี้ มันก็ไม่ได้ซื้อขนาดนั้นเปล่า นี่เขากะว่าจะเก็บเงินค่ามอไซค์แต่พี่เพชรด้วยนะนั่งมาตั้ง200เนี่ยแต่อีกอย่างเขายังไม่ได้บอกชอบบูมนะ ขอโทษนะ ไม่เป็นไรหรอก พอถึงเวลาที่เขาต้องบอกชอบจริงๆเขาอาจจะเกิดป๊อตขึ้นมาก็ได้ เอ้า นั่งมอไซค์ตามมาเหรอ ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวกลับไปกินน่ะ แพ็กกลับมาให้แล้วไม่ต้องห่วงไม่ทิ้งหรอก โอเค งั้นเขาอยากน้ำก่อนนะ พี่เพชรเป็นไงบ้าง โอเคขึ้นไหมนอนไม่หลับเหรอ ปวดท้องหรือเปล่า ลุงต้องหัดนอนเร็วมั้งนะ ได้ตาดำหมดแล้ว เก็บไว้นอนตอนเรียนนะ เดี๋ยวจะไม่ได้นอน ผมวาดเอาไว้ โรแมนติกฟุด พี่เก็บไว้นะ ไว้เราไปเที่ยวแบบนี้ด้วยกันนะแล้วเรามาถ่ายรูปแบบที่รูปเนี่ยด้วยกันนะ แกอยากให้ตะวันลงมาเห็นจังเลยอะ ๆมันยังไม่ถึงเวลา ฉากยังพีคไม่พอ โอ้ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่หรอกมั้ง พรุ่งนี้เราไปคุยกับพ่อกับแม่แล้วนะ รีบๆปิดดิวให้จบ ผมรักพี่นะ บูมกับเพชรอยากจะถามอะไรพ่อกับน้ำมุกอะบอกเลยได้ไหมอะ รอพี่เพชรมาดีกว่า แล้วคุยทีเดียวเนาะ ตื่นเต้นเลยเนี่ย โอ้ ต้มตั้มพูดไม่รู้อะไร บ้างเลย พิมพ์ไปสิ เส้นสู้ๆลุย พร้อมหน้าพร้อมตา สรุปอยากจะคุยอะไรบอกมาเลยตื่นเต้น คืออย่างนี้นะครับ เพชรโอเคแล้วนะคะ เรื่องแต่งงานของแม่กับลุงตั้ม อ้าว ส่วนเรื่องบ้านน่ะเพชรว่าถ้าเราไปขอให้ป้าดาวมาเป็นผู้กู้ร่วม เราก็น่าจะกู้ผ่านนะคะ เรื่องบ้านไม่ต้องเป็นห่วงหรอกยังไงเราก็ต้องจัดการจนได้แหละ โอ้ย เพชรตัดสินใจถอยจริงด้วย เรื่องแค่นี้เหรอลูกที่จะบอก
นี้แหละแม่ จะมีเรื่องอะไรอีกอะ แค่นี้อะไรล่ะมุก ก็เนี่ยเรื่องใหญ่ไง บีบแน่นจริงจัง เพชรว่าเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันดีกว่านะคะ ดี แล้วครับ เดี๋ยวกินเยอะๆเลย ร้านนี้อร่อยมาก โอ้เพชรโถ่ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะแม่ มีใครมาพูดอะไรกับพี่หรือเปล่าทำไมอยู่ๆพี่เป็นแบบนี้แล้ว เป็นพี่น้องกันนั่นแหละดีแล้ว โอ้ย พ่อแม่เราจะได้แต่งงานกันบูมก็ต้องการแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ผมอยากให้เขาแต่งงานกัน แต่มันไม่เกี่ยวกับเรา2 คนไม่ใช่เหรอ มันไม่คุ้มกันหรอกบูมเราคบกันไป วันหนึ่งเราก็ต้องเลิกกัน ถึงตอนนั้น เราจะทำให้ที่บ้านลำบาก หยุดตั้งแต่ตอนเนี้ยดีที่สุดแล้ว ผมไม่เคยคิดจะเลิกกับพี่เลยนะ บูมอย่าคิดอะไรเป็นเด็กๆเลย เราไม่ได้รู้สึกอะไรกันขนาดนั้นหรอก เราแค่มาอยู่บ้านเดียวกัน แล้วก็คิดไปเองว่ารู้สึกอะไรมากมาย อีก 2-3 เดือนบูมก็เบื่อเราแล้ว ทำไมพี่ทำกับผมแบบนี้วะ โอ้ยน้ำตาจะไหลแล้วว่า โอ้แม่น้อยอย่าร้องไห้โอ้ยเดินกลับบ้านเลยนี่กลับเองหรือเปล่าเพชรก็น่าสงสารโอ้ยสงสารใครดีอะสงสารบูมก็ดูจริงบูมน่าสงสารนะเพราะเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยแล้วนอกจากว่าฉันรักพี่เพชรโดนบอกเลิกโดนไล่2 ครั้งอ่ะ2 ครั้งแล้วอะเนาะน่าสงสารน้ำตาไหลเลยครั้งแรกก็ไล่บอกว่าแบบให้ไปทำฟันกับคนอื่นนี่ก็เป็นพี่น้องก็ดีแล้ว คือเอาจริงเพชรอะก็เป็นคนที่รู้ทั้งหมดไงพอรู้ทั้งหมดก็เกิดความหนักใจในแบบของเพชรอะไรเงี้ยคือสังเกตเห็นว่าแบบหลายฉากมากที่เหมือนเพชรเหมือนจะร้องไห้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแบบสั่งหาเลยดีกว่าแล้วก็มีหันหน้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตาก็แบบ เหมือนกลั้นสุด เหมือนกลั้นเลยก็แบบก็น่าเห็นใจอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นไปตามที่คาดก็คือเพชรเลือกที่จะถอยกลับมาถอยออกมาเพราะคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับทุกคน แต่ยังไม่รู้ว่าจะสรุปจะจบยังไงเพราะคิดว่ายังไม่จบแบบนี้แน่นอนมันยังไม่จบยังไม่ได้เข้ามาหาบูมอย่างจริงจังอะไรเงี้ยพูดที่ถูกก็คือตะวันอ่ะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยและคิดว่าตะวันก็ควรจะต้องรู้เดี๋ยวคงจะรู้แหละอย่างตอนหน้าที่มีตัวอย่างว่าจะไปบ้านต่างจังหวัดใช่ไหมเราก็ดูว่าแบบเหมือนป้าดาวคือป้าดาวเป็นคนที่เก่งมากสังเกตเห็นทุกอย่างอาจจะทำให้นามุกหรือแม่มุกเนี่ยมันก็ตระหนักเพิ่มว่าแบบมีตะวันมาอีกคนนึงนี่คือเป็นสาเหตุที่ทำให้เพชรไม่พูดหรือเปล่าหรือแม่มุกอาจจะเป็นในมุมที่ว่าหรือบูมที่เป็นตัวปัญหาจะจัดการกับยังไงดีหรืออาจจะได้เห็นว่าไม่น่าล่ะแบบทำไมบรรยากาศระหว่างบูมกับเพชรถึงแปลกไปเพราะว่ามีตะวันเข้ามาเป็นมือที่3นี่เองอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยทำให้นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เพชรไม่ยอมบอกในคราวก่อนใช่หรือเปล่าคิดว่าจะทำให้ทุกอย่างแบบเป็นแก้ปัญหาแล้วหรือว่าแม่มุกอาจจะจับเพชรคุยส่วนตัวแล้วก็บอกแม่อะไรขึ้นก็ดีนะแล้วก็ให้บอกว่าให้เพชรได้แบบอะไรนะแบบพังทลายเหมือนกับเรียกแบบเปิดใจกับแม่มุกอาจจะได้ช่วยในการแบบเรียบเรียงความคิดสิ่งที่ควรทำต่อไปกำลังคิดว่าหรือว่าตัวละครที่จะทำให้ทุกอย่างลงเอยในแบบที่ดีหรือเปล่าไม่รู้ก็คือแม่มุกว่าจะแสดงออกยังไงใช่เพราะตอนนี้คือแม่มุกก็น่าจะสมมติว่าหมายถึงตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้
ตอนหน้าแม่มุกก็น่าจะเริ่มรู้ ถึง ไป ตะวั แบ น บเยอะ ของตะวัน คือรู้เยอะหมดทุกสิ่งแล้วเราก็เป็นคนที่เหมือนกับ มันรู้ทุก อยู่แบบคือเป็นคนที่มีส่วนในการแต่งงานด้วยแล้วก็มีส่วนที่ว่าลูกและหลานและใดๆและประสบการณ์นั้นมากมายถ้าแม่มุกแอคชั่นอะไรบางอย่างก็อาจจะช่วยทำให้เรื่องคลี่คลายไปในทางที่เราแบบไม่คาดคิดกันหรือเปล่าอาจจะเป็นในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะบอกโอเคเพชรไปเรียนต่อนอกไหมลูก ส่งไปเลยจ้าเผื่อไม่ได้แบบว่าหนุ่มต่างชาติอันนี้เกินไม่มีเงินต่างซื้อบ้านยังไม่มีเลยเพชรเรียนเก่งขอทุนใช่ไหมขอทุนสมัยนี้เนี่ยจริงก็เป็นอีกทางออกหนึ่งที่เลิศฉันไปแล้วจ้าทุกคน ฉันจะไม่แบกภาระนี้ต่อไปอะไรเงี้ยสรุปแม่มุกส่งเพชรเข้าออดิชั่นเข้า BNK48 แล้วกลายเป็นกัปตันนี่คือจริงๆคือที่มาของกัปตันเชอร์ปาเป็นแคปเชอร์เลยเปลี่ยนชื่อเข้าวงการเพชรอะไรอย่างงี้เพชร BNK48 แล้วตอนนั้นก็บอกฉันพี่เพชรเป็นไอดอลหนูเลยหนูตามมาอีกคนอะไรเงี้ยจบเรื่องอ่างงแล้วสรุปทุกคนแยกกันหมดโอเคกลับมาแต่เฟิร์ว่าถึงตอนอันนี้เริ่มไม่แน่ใจดูจากที่สีหน้าอันเจ็บปวดของบูมอะไรเงี้ยว่าถึงรู้ว่าที่เพชรถอยเพราะว่ามีตะวันเข้ามาด้วยเขาอาจจะเข็ดไปแล้วใช่ไหมถึงจะปฏิเสธตะวันว่าฉันจะไม่คบกับเธอแต่ก็ดูแล้วมันจะรีเทิร์นได้หรอดูมันความรีเทิร์นมันยากมากเลยนะถ้าจะแบบว่าทำลายความเชื่อใจไปอย่าง2 ครั้งเหมือนกับไม่เห็นค่าหัวใจของฉันเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าสงสารนะอันนี้ก็สุดท้ายก็ทุกคนเป็นพี่น้องกันหมดไม่รู้เหมือนกันมันก็อาจจะแต่ว่าโอเคเป็นพี่น้องก็แหละนะทุกคนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ก็จบประเด็นรักสามเศร้าแต่เพียงเท่านี้น้ำตาจะไหลแทนแล้วเนี่ยโอเคต่อไปก็พลอยมาร์ควันนี้มาร์คพี่มาร์คก็แมนมากเลยค่ะแต่ตอนแรกก่อนที่จะไปอันนั้นขำมีซิกแพคคือเป็นคู่ที่แบบเธอสนิทกันมากแต่ก็แบบก็ดูรักกันดีอะไรเงี้ยแต่เป็นคู่ที่มีความงงกับการที่แบบอยู่ดีทำไมอยู่ดีเรื่องมันจบง่ายขนาดนี้ไฟว่ามันอาจจะยังไม่จบใช่ไหมมันยังมีตัวอย่างที่พลอยมายืนซึมอยู่ในดงนักข่าวซึ่งไม่รู้อันนั้นคืออะไรแล้วก็มีพี่ปลอบใจซึ่งอันนั้นยังฉากนั้นยังไม่มาซึ่งยังเป็นประเด็นที่เราเคยตั้งประเด็นไว้ว่ามันอาจจะในทางบวกเลยก็คือมาร์คได้บอกว่าผมมีแฟนใช่กำลังคิดว่าแบบนั้นครับกับอีกแบบนึงก็คือแบบว่าโดนเบื้องบนสั่งมาว่าห้ามพูดเด็ดขาดแต่ว่าก็มาก็ดูแมนขนาดนี้เขาก็น่าจะคือที่ประเด็นที่สงสัยเพราะว่าเหมือนหน้าพลอยก็ออกสู่สาธารณะแล้วไงทำไมถึงจะไปยืนในแบบดงนักข่าวได้โดนไม่โดนแบบสัมภาษณ์เลยค่ะอะไรอย่างงี้ก็จะมีการ์ดก็ได้ก็จะมีการ์ดอาจจะนั่งกับโซนแยกนี้ใช่ไหมก็ประเด็นรอดูพลอยมาก็ประมาณนี้แหละก็ต้องรอดูว่าจะมีอะไรเพิ่มอีกไหมหรือถ้ามันแฮปปี้แล้วก็ยินดีด้วยเหลืออีก4 ตอนแต่ตัวละครลับก็ยังไม่ออกมาน้องผักขมตัวละครลับเลยน้องผักขมเป็นใครแต่ก็มีคนเหมือนเดาเยอะนะว่าแบบหรือผักขมจะเป็นแฟนเก่ามาร์คหรือผักขมจะเป็นแฟนเก่าบูมก็ไม่รู้หรือผักขมอาจจะโผล่มาตอนที่แบบว่าเราน้องๆไปแข่งเต้นโคเวอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ยังไม่มีฉากเหล่านั้นยังไม่มีฉากใช่ไหมก็น่าจะแค่นี้เนาะวันนี้ประเด็นหลักๆก็เห็นอยู่คือวันนี้อีกอันนึงเล็กๆคือจะซื้อบ้านซึ่งก็น่าสงสารเพราะลูกเยอะก็จะซื้อจับใจป่ามากว่าจะให้ห้องละคนนึงเลยหรอ11 ล้านก็แพงนะสำหรับดูรายได้ของ2 คนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าต่อไปอาจจะดีขึ้นก็ได้เพราะว่าที่รายได้ไม่ที่ไพลินน่ะไพลินให้ขอที่แชร์ใช่ก็เป็นไปได้ไพลินอะไรนะไพลินขอให้พลอยบอกให้มาร์คช่วยแชร์แล้วก็รายได้ออเดอร์ถล่มทลายไพลินนี่หัวการค้าไอดอลไปแล้วโอเคคือถ้าเกิดอย่างนั้นก็อาจจะกิจการดีแล้วก็มีเงินอาจจะมีเงินเข้ามาเพิ่มอาจจะแบบมีเงินสดจ่ายไม่ต้องไปกู้แบงก์อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าคือก็เหมือนสเตทเมนต์ก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ขอแฮปปี้ละกันอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูตอนถัดไปว่าซึ่งไม่รู้จะจบตอนไหนในตอนจบวันนี้เขาอาจจะยื้อประเด็นลับแบบคลี่คลายทุกปมในตอนที่10หรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากให้แบบว่าโอเคฉันได้
ปลดทุกอย่างแล้วในตอนที่10อะไรเงี้ยแล้วแต่ระหว่างนี้ก็จะเหมือนกับก็น่ายื้อถมความดราม่าเข้าไปหรือเปล่าหรือจริงอาจจะคลายก่อนหน้านั้นแล้วมีประเด็นใหม่เพิ่มมา แล้วมีประเด็นใหม่เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าโอเคก็น่าจะประมาณนี้เนอะวันนี้สำหรับวันนี้ข้อแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณ สวัสดีครับ บ๊ายบาย